ประโยชน์และการอนุรักษ์สัตว์ป่าสวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยสัตว์ป่าใช่ไหมคะและวันนี้นะคะครูพิยะจะมาสอนเรื่องประโยชน์และการอนุรักษ์สัตว์ป่าถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยประโยชน์ของสัตว์ป่าสัตว์ป่ามีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศนอกจากนี้นะคะสัตว์ป่าก็ยังมีประโยชน์ทั้งทางด้านการค้าและการพักผ่อนหย่อนใจเช่นการที่มนุษย์เนี่ยไปล่าสัตว์ป่าเพื่อนำมาทำเป็นของใช้ต่างๆเช่นการล่าช้างเพื่อนำงาช้างเนี่ยมาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้หรือเครื่องประดับหรือการที่ไปล่าเสือเพื่อนำหนังเสือมาทำเป็นข้าวของเครื่องใช้ค่ะด้วยเหตุนี้นี่เองจึงทำให้สัตว์ป่าเนี่ยมีจำนวนที่ลดลงและเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอนุรักษ์สัตว์ป่าไว้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ด้วยวิธีไหนบ้างการอนุรักษ์หมายถึงการรักษาไว้ให้นานที่สุดและการนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดการอนุรักษ์สัตว์ป่านะคะก็จะมี4วิธีด้วยกันดังนี้ 1. คือการที่เราต้องอนุรักษ์ป่าไม้เพราะว่าป่าไม้เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นที่หาอาหารของสัตว์ป่าถ้าเราทำลายป่าไม้สัตว์ป่าเหล่านี้ก็จะไม่มีที่อยู่และไม่มีที่หาอาหารจึงทำให้พวกมันเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้วิธีที่2ก็คือการจำกัดการล่าสัตว์ป่านั่นเองค่ะเพราะว่ามนุษย์บางคนเนี่ยล่าสัตว์ป่ามาเป็นจำนวนมากไม่ใช่ล่ามาเฉพาะเอาไว้กินเป็นอาหารเท่านั้นแต่ยังล่าเพื่อความสนุกและความสะใจจึงทำให้สัตว์ป่ามีจำนวนที่ลดลงค่ะวิธีที่3ก็คือการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเพื่อเพิ่มจำนวนสัตว์ป่าให้มีจำนวนที่มากขึ้นค่ะและวิธีที่4ก็คือการลดปริมาณขยะหรือการที่ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางค่ะเพื่อที่ขยะเหล่านี้นะคะก็จะได้ไม่เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้แก่สัตว์ป่าค่ะเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้หน่วยสัตว์ป่าก็ได้จบลงไปแล้วเจอกับครูพิยะใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ